Okay, recording. โอเคสวัสดีครับเพื่อนๆพอดีผมลืมเอากล้องมาก็เลยใช้โทรศัพท์ทำบล็อกไปก่อนมีเรื่องอยากจะแชร์ว่าเมื่อเร็วๆนี้ในซอยที่ผมอยู่มีเหตุการณ์น่าสลดเกิดขึ้นก็คือเหมือนกับว่าอันนี้เพื่อนบ้านเล่าให้ฟังคนรู้จักในซอยเล่าให้ฟังว่ามีคนหนึ่งเขาคิดสั้นแล้วก็ปิดชีวิตตัวเองก็เพื่อนบ้านเขาเล่าให้ฟังว่ามันก็คือเหมือนกับว่าเขามีปัญหาชีวิตอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนกับจะแก้ปัญหาชีวิตไม่ได้ก็เลยยอมแพ้กับชีวิตซึ่งเป็นอะไรที่ก็เป็นอะไรที่ผมได้รับรู้แล้วก็รู้สึกสลดใจเพราะว่าคือผมเองก็เป็นฟรีแลนซ์ทำงานมาตั้งเป็นหลายสิบเป็น10 ปีแล้วอ่ะทีนี้ก็ผ่านชีวิตแบบขึ้นลงมาก็บ่อยก็เลยจะรู้ว่าเวลามีปัญหาชีวิตเนี่ยมันก็บางทีเราก็รับไม่ไหวบ้างเป็นครั้งคราวแต่ว่าก็ไม่ถึงกับคิดสั้นคิดอะไรทีนี้เวลาพอได้ยินเรื่องนี้เข้าเนี่ยผมก็รู้สึกมันสลดใจเพราะว่าเราเข้าใจความรู้สึกของคนที่เจอเรื่องพวกแบบเนี้ยเจอความทุกข์เจอปัญหาชีวิตอะไรนี้แต่ว่าผมไม่เห็นด้วยอย่างหนึ่งก็คือการคิดสั้นยอมแพ้กับชีวิตตัวเองเลยพวกนี้มันเป็นอะไรที่ไม่ดีกับตัวเองแล้วก็ไม่ดีกับญาติพี่น้องด้วยแล้วก็คือเราคิดสั้นไปแล้วก็มันไม่ได้แก้ปัญหาไงมันมีแต่ว่าคนข้างหลังก็เป็นทุกข์ไปด้วยแทนที่เราจะแก้ปัญหาแล้วก็เพื่อที่จะถ้าเกิดว่าแก้ไม่ได้เราก็พักแล้วก็ปลดปล่อยความทุกข์ความอะไรให้มันออกไปให้หมดแล้วก็เริ่มแก้ปัญหาใหม่อันนั้นก็เป็นสิ่งที่อันนั้นคือสิ่งที่ผมเรียนรู้ในชีวิตของการเป็นฟรีแลนซ์ที่มันขึ้นลงมันจะมีปัญหาแล้วก็บางทีฟรีแลนซ์ก็รู้อยู่แล้วไม่มีหลักประกันก็จะเป็นอะไรที่ผมก็เรียนรู้ไประหว่างทางแล้วก็ในความเป็นจริงก็คือในช่วงต้นของชีวิตผมก็มีปัญหาชีวิตแล้วก็ไม่ได้เข้มแข็งอะไรขนาดนี้แต่ว่าหลังจากพอผ่านชีวิตแบบขึ้นลงมาเยอะเขาก็รู้สึกว่ามันก็ไม่เท่าไหร่หรอกพอเราใจเราเข้มแข็งมากขึ้นปัญหาชีวิตมันก็ดูเล็กลงไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีปัญหาแต่ว่าเราก็ไม่คิดสั้นคิดอะไรก็เลยกลายเป็นว่าพอได้ฟังเรื่องนี้ว่าเพื่อนบ้านเขาคิดสั้นเราก็รู้สึกผมก็รู้สึกไปเองว่ายังมีคนลำบากมากกว่าเราอีก ก็ไม่สนับสนุนให้คิดสั้นเลยคือถ้าเกิดว่าทุกคนมีปัญหาชีวิตอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็ถ้ามันอึดอัดมากก็ปล่อยความโศกเศร้านั้นไปครั้งหนึ่งแล้วก็ครั้งสองครั้งเสร็จแล้วก็พักผ่อนเสร็จแล้วก็วันรุ่งขึ้นเราก็สู้กับปัญหาชีวิตใหม่อย่ายอมแพ้เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่มันไม่ใช่เรื่องที่แก้ไม่ได้คือทุกปัญหาพอมันเป็นปัญหามันก็มีทางแก้โดยอัตโนมัติแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องสู้แล้วก็ค้นหาวิธีทางแก้ไม่ใช่ใช้วิธีตัดช่องน้อยแต่พอตัวหรือว่าอะไรปิดชีวิตตัวเองอะไรพวกนั้นมันเป็นอะไรที่ณเวลานี้สำหรับผมคือมันไร้สาระแล้วเพราะว่าตัวเองไม่เคยคิดยอมแพ้กับชีวิตเลยทั้งนั้นตัวเองก็ไม่ได้ดีเด่อะไรในชีวิตนะแต่ว่าก็อันนั้นเป็นประสบการณ์ที่ผมได้เรียนรู้มาแล้วก็ได้รับรู้เรื่องนี้เรื่องของคนคิดสั้นเลยก็รู้สึกว่าอยากจะพูดอะไรบางอย่างว่า
อย่ายอมแพ้กับชีวิตใครก็ตามที่มีปัญหาชีวิตอย่ายอมแพ้ปลดปล่อยความเศร้านั้นไปครั้งสองครั้งเสร็จแล้วก็ หลังจากนั้นก็สู้ชีวิตใหม่อย่ายอมแพ้นั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะถ่ายทอดโอเคสวัสดีครับ